การขึ้นรถไฟอยู่นี่เบิ่งพี่น้องมีฮอดตรวจกระเป๋าเนาะสแกนเนาะมีฮอดบอร์ดดิ้งบุญเด้ เนาะแต่ว่าอยู่นี่ตำรวจหลายจะมีสแกนกระเป๋านำเด้ถ้าเฮาขึ้นรถไฟเนาะมันจะบ่ได้อันนี้เด้เพราะว่าอยู่นี่มันจะรถไฟเป็นใหญ่เนาะจะบ่คือยังอยู่สวิตเด้ค่าห้องน้ำ1 ยูโรเนาะค่าเข้าบ่มีฟรีเด้